นอย่างผมเนี่ยกว่าจะหาได้3,000เลยนะโอ้โหแค่ตายอย่างนี้แล้วจะไปคืนให้ใครก็ล่ะ3,000เนี่ยคือผมจะบอกชื่อก่อนพี่จะรู้จักหรือไม่รู้จักเนี่ยไม่ว่ากันแต่ว่าเด็กคนนี้น่ะเป็นแม่ทัพนะพี่น่าจะรู้จักนะก็แม่ทัพก็มีหลายคนแต่ตอนรูปร่างพี่นี่ก็แบบดูดีมีสกุลด้วยนะตะกุลเพชรมีสกุลเลยพี่ผมก็ตัวคนบ้านนอกนะไม่ได้พูดศัพท์แบบนี้เดี๋ยวไม่ช่วยแม่ครับใจน้อยไม่ได้พี่เจ้าของนี่นะครับชื่อว่าผมไม่เคยเห็นหน้าเลยนะพี่ถ้าพี่รู้จักพี่บอกผมนะไม่เคยเห็นหน้าเลยไม่เคยชื่อว่าแม่ทัพบุญตาครับแล้วแม่ก็ใช้ผมมาทั้งที่ผมไม่รู้จักเลยแล้วบอกมาแค่ชื่อแล้วถ้าเกิดว่าดีๆผมเอาเงินไปให้คนอื่นสุ่ม4 สุ่ม5ตายเลย3,000จะหาที่ไหนได้อีกผมก็ได้ต้องเนี่ยพี่รู้จักที่ป่าถ้าพี่รู้จักพี่ก็บอกผมหน่อย3,000เลยพี่จะเอาไปให้ไหมครับคุณตารู้จักแต่ชื่อไม่เคยเห็นหน้าเลยไหมครับพี่ดูเบลอเลยไม่เคยเห็นเลยลูกไม่มีเลยสักใบหูยังไม่เคยเห็นเลยพี่เลยเขาโง่ประเภทไหนจำตังมาใช้คนในเมือง3,000แล้วใช้นี่ไม่ทัพบุญตา3,000 บาทรู้จักแต่ชื่อก็ไม่เคยเห็นหน้าค่าตานี่พูดกันแต่เรานะออกใกล้กับอีก2 กระดานพูดกันแต่เราจะไม่บอกใครก็นะแล้วถ้าเกิดฉันบอกฉันเป็นแม่ทัพบุญตาขึ้นมาไม่3,000ไม่ได้เห็นเลยน่ะหน้าลอยเนี่ยฉันก็ได้ใส่สร้อยก็ไม่รู้ปล่อยไปได้ไงล่ะเดี๋ยวนี้วินมอเตอร์ไซค์ดินทาก็ได้หาเลยบอกไปทำตายนะเดี๋ยวรอไปแค่3,000ก็ได้ชิ้นเลยพี่รู้จักหรือเปล่ารู้จักบอกผมหน่อยไอ้นุ่มเราไม่โกรธเคืองเจ้าเลยที่เจ้ายังไม่รู้จักแม่ทัพบุญตาเอาละเราจะบอกเจ้าก็ได้แม่ทัพบุญตาไม่ใช่ใครก็เรานี่แหละแม่ทัพมนตราเป็นแม่ทัพบุญตรา